สวัสดีค่ะ Design by One ต่อจากคลิปที่แล้วเราทำแพทเทิร์นเสื้อเข้ารูปกันเสร็จไปแล้ว คลิปนี้จะเป็นขั้นตอนของการตัดเย็บค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่แขนเสื้อก่อนค่ะ แขนอัดผ้ากาวให้เรียบร้อยวางแพทเทิร์นกลิ้งตามแบบมาร์กที่หัวแขนมาร์กด้านหน้าไว้สาบด้านในอัดผ้ากาวกลิ้งชายแล้วก็มาร์กที่เส้นกลางหน้ากลิ้งตามแบบมาร์กที่เส้นกลางหน้าไว้และกลิ้งให้รอบอก และไหล่ชิ้นหลังอัดผ้ากาวกลิ้งตามแบบมาร์กที่เส้นเอวกลิ้งเกล็ดกลางหลังและมาร์กที่เส้นเอวด้านข้างชิ้นหน้าอัดผ้ากาวค่ะกลิ้งตามแบบแล้วมาร์กที่เส้นเอวไว้ตรงส่วนนี้กลิ้งตามรอยแยกกระดาษและยาวถึงเกล็ดมาร์กที่เส้นกลางหน้าไว้ที่คอและชายเสื้อและกลิ้งรังกระดุมเฉพาะชิ้นด้านบนแบบนี้นะคะได้ตัวเสื้อครบทุกชิ้นแล้วไปดูขั้นตอนการเย็บกันค่ะส่วนแขนรีดพับชายไว้มาร์กที่เส้นกลิ้งกัดเข็มหมุดตามรอยกลิ้งแล้วนำไปเย็บเสร็จแล้วเดินได้เนาที่หัวแขนไว้2เส้นคู่นะคะแล้วนำส่วนแขนไปรีดแบโค้งริมผ้าและปลายแขนดึงได้เนาที่หัวแขนชิ้นหลังรีดพับชายแล้วมาร์กที่ตรงรอยกลิ้งไว้กัดเข็มหมุดตามรอยกลิ้งกลางหลังและเกร็ดนำไปเย็บค่ะตรงปลายเกล็ดผูกปมไว้เสร็จแล้วนำไปรีดแบและโพ้งริมผ้าชิ้นหน้าเราจะตัดตรงส่วนนี้เผื่อเวลาเย็บเกล็ดจะได้ไม่รั้งนะคะ
มาร์กตามรอยกลิ้งไว้แล้วกลัดเข็มหมุดตามรอยกลิ้งนำไปเย็บค่ะเสร็จแล้วรีดปัดตะเข็บไปด้านหน้าและโพ้งชายเสื้อและตรงเกล็ดด้วยนะคะมาต่อที่รังกระดุมกันเลยตัดผ้าสี่เหลี่ยมแล้วอัดผ้ากาววางผ้าเฉลียงกลัดเข็มหมุดไว้เย็บตามรอยกลิ้งเลยค่ะคลิปมุมแหลมปิ้นกลับออกมาแล้วก็พับเล็กน้อยกลัดเข็มหมุดแล้วก็เย็บกดริมเย็บกดตรงมุมไว้ทั้งสองข้างตัดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมทำแบบนี้ทั้ง5รังกระดุมนะคะจะได้รังกระดุมสวยงามแล้วจากนั้นนำตัวเสื้อชิ้นหน้าและก็ชิ้นหลังมาประกบกันกลัดเข็มหมุดด้านข้างและไหล่เย็บไหล่ทั้งสองข้างไว้ก่อนแล้วเย็บต่อคอหลังตัดผ้าตรงมุมคอส่วนนี้
เสร็จแล้วกลัดเข็มหมุดที่คอเสื้อเย็บตามรอยเส้นคอเลยค่ะเล็มริมผ้าออกแล้วก็คลิปตรงส่วนโค้งคอไว้เสร็จแล้วนำไปรีดแบบตะเข็บโพ้งริมผ้าไว้ทั้งไหล่และก็ด้านข้างนะคะนำสาบคอที่เย็บเตรียมไว้แล้วมาประกบกับคอเสื้อกลัดเข็มหมุดตามรอยกลิ้งแล้วเย็บรอบคอเสื้อค่ะเล็มริมผ้าออกคลิปตรงส่วนโค้งแล้วเย็บกดกันปริ้นด้านในไว้นะคะพับเย็บสาบชายเสื้อ กลับด้านออกมารีดให้เรียบร้อยค่ะส่วนคอเสื้อด้านหลังเราจะตัดผ้าตรงมุมแหลมพับสาบเข้าไปด้านในกลัดเข็มหมุดไว้เสร็จแล้วเย็บปิดสาบคอนะคะสอยสาบติดไหล่
เข้าแขนเสร็จแล้ว ก็จะสอยชายเสื้อสอยรังกระดุมขั้นตอนสุดท้ายก็ติดกระดุมปั๊มที่ตัวเสื้อเสร็จแล้วค่ะเสื้อคอปีนเข้ารูปติดกระดุมปั๊ม